ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์ยุคนี้ต้องใส่ชุดป้องกันสารชีวภาพเต็มตัวก่อนที่จะเดินเข้าไปในสุสานที่ปิดตายมานาน 3,000 ปีทั้งที่ข้างในก็มีแค่มัมมี่กับฝุ่นเก่าๆไม่ใช่หรอเหตุผลเดียวกันนี้เองค่ะที่อาจเป็นคำตอบว่าทำไมทีมที่เปิดสุสานฟาโรห์ตุตันคาเมนเมื่อ100 ปีก่อนถึงล้มตายกันเป็นแถบจนโลกทั้งใบเชื่อว่ามันมีคำสาปฟาโรห์แน่ๆเลยซึ่งคำสาปนี้จะมีจริงหรือเปล่าวันนี้รายการ Curious Minds จะพาทุกคนไปหาคำตอบกันค่ะถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับฟังกันเลยค่ะเรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน ปี 1922 ที่หุบเขากษัตริย์ประเทศอียิปต์นักโบราณคดีที่ชื่อว่าโฮเวิร์ด คาร์เตอร์ตามหาสุสานฟาโรห์ตุตันคาเมนมานานหลายปีโดยมีลอร์ดคาร์นาวอนเป็นสปอนเซอร์ซึ่งวันที่เจาะผนังหินเข้าไปได้สำเร็จคาร์เตอร์ก็ยกเทียนส่องเข้าไปในความมืดแล้วเห็นทองคำเต็มห้องจนพูดได้แค่คำสั้นๆว่าเห็นสิ่งมหัศจรรย์นี่คือสุสานฟาโรห์ที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เคยขุดมาและควรจะเป็นเรื่องราวความสำเร็จสุดยิ่งใหญ่ในวงการโบราณคดีถ้าไม่ใช่เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาอีกไม่กี่เดือนถัดจากนั้นหรอกนะและเรื่องราวต่อมาก็ไม่ได้เริ่มมาจากคำสาปในตำนานเลยสักนิดแต่เริ่มมาจากอาการป่วยธรรมดาที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะลงเอยแบบนี้5 เดือนหลังจากนั้นลอร์ดคาร์นาวอนล้มป่วยกระทันหันด้วยไข้สูงและการติดเชื้อในกระแสเลือดก่อนที่จะเสียชีวิตในไคโรตำนานที่เล่าขานกันมาบอกว่าคืนที่เขาเสียชีวิตไฟทั้งเมืองไคโรดับพร้อมกันเลยส่วนสุนัขที่บ้านของเขาในอังกฤษก็หอนแล้วก็ล้มตายในเวลาไล่เลี่ยกันจะจริงหรือว่าเป็นแค่การเล่าต่อมาก็ไม่มีใครยืนยันได้แต่สิ่งที่ยืนยันได้ก็คือสื่อทั่วโลกกระโจนเข้าใส่ข่าวนี้ทันทีพร้อมกับพาดหัวข่าวคำสาปฟาโรห์ขึ้นปกกันทั่วหน้าเลยและไม่นานหลังจากนั้นสมาชิกทีมขุดอีกหลายคนก็ทยอยล้มป่วยและเสียชีวิตตามกันไปทั้งนักธุรกิจที่แวะมาเยี่ยมสุสานได้ไม่กี่สัปดาห์และผู้ช่วยขุดค้นคนสำคัญของทีมโลกก็เริ่มเชื่อกันจริงจังค่ะว่าฟาโรห์ตุตันคาเมนเนี่ยกำลังลงโทษทุกคนที่กล้าเข้าไปรบกวนที่ลับของเขาค่ะแต่เดี๋ยวก่อนค่ะเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในประวัติศาสตร์นะแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับฟาโรห์อียิปต์เท่านั้นด้วยเพราะว่าอีก50 ปีต่อมาในประเทศหนึ่งในยุโรปก็มีเรื่องราวแบบเดียวกันเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งค่ะในปี 1973 ที่ประเทศโปแลนด์ทีมนักวิจัย 12 คนได้รับอนุญาตเป็นพิเศษจากอาร์ชบิชอปแห่งคราคูฟผู้ที่ต่อมาก็ได้กลายเป็นพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่ 2ก็ให้เปิดสุสานของกษัตริย์คาซิเมียร์ที่ 4ซึ่งถูกปิดตายมานานเกือบ 500 ปีเมื่อกี่วันหลังจากเปิดโลงศพสมาชิกทีม 4 คนก็เสียชีวิตกระทันหันหลังจากนั้นสมาชิกทีมคนอื่นๆก็ทยอยเสียชีวิตและในท้ายที่สุดก็มีถึง10 คนจาก 12 คนที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควรเมื่อรวมเข้ากับทีมห้องแลบที่ทำงานกับร่างในภายหลังด้วยที่สำคัญคือนี่ไม่ใช่ตำนานเก่าเล่าใหม่แต่ว่านี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในยุคที่มนุษย์ได้ขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์เรียบร้อยแล้วแปลว่าคำสาปนี้มันต้องมีคำตอบทางวิทยาศาสตร์แน่ๆเลยและคำตอบนั้นก็คือเชื้อราค่ะไม่ใช่คำสาปเมื่อนักวิทยาศาสตร์เข้าไปตรวจสอบสุสานของกษัตริย์คาซิเมียร์สิ่งที่พบก็คือเชื้อราหลากหลายสายพันธุ์ที่เจริญเติบโตอยู่ในโลงศพซึ่งสปอร์ของเชื้อราเนี่ยก็สามารถทนอยู่ในสภาพแวดล้อมได้นานและเมื่อเปิดพื้นที่ปิดก็อาจจะฟุ้งกระจายขึ้นมาได้สำหรับคนร่างกายแข็งแรงค่ะสปอร์พวกนี้ก็อาจจะแค่ทำให้จามหรือว่าแสบจมูกไม่ต้องรีบไปทำพิธีไล่ผีให้เสียเวลาแต่สำหรับคนที่ภูมิคุ้มกันอ่อนแออยู่ก่อนแล้วมันสามารถลุกลามจนกลายเป็นโรคปอดอักเสบจากเชื้อราที่ร้ายแรงถึงชีวิตได้นักวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ The Lancet ก็เคยตั้งข้อสังเกตว่าอาการของลอร์ดคาร์นาวอนก่อนเสียชีวิตทั้งไข้สูงไอเจ็บหน้าอกและการอักเสบในโพรงไซนัสก็เข้ากับการติดเชื้อราในปอดมากกว่าแค่ยุงกัดธรรมดาบวกกับร่างกายที่อ่อนแอมาก่อนจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ก็ยิ่งทำให้เขาเสี่ยงต่อการติดเชื้อฉวยโอกาสแบบนี้เป็นพิเศษที่สำคัญก็คือนักวิทยาศาสตร์ทุกวันนี้ก็ไม่ต้องเดาจากอาการภายนอกเหมือนหมอในปี 1920 อีกต่อไปแล้วแต่ว่ามีเทคโนโลยีที่สามารถรู้ได้ในระยะเวลาอันสั้นและก็แม่นยำมากเลยแต่เรื่องนี้ก็ยังมีมุมที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่เข้าไปในสุสานตุตันคาเมนจะตายนะโฮเวิร์ด คาร์เตอร์เองก็คือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ตั้งแต่วินาทีแรกแต่กลับมีชีวิตยืนยาวไปอีกเกือบ 20 ปีเลยซึ่งนักจิตวิทยาเขาก็เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า nocebo effect หรือว่าฤทธิ์ทางลบของความเชื่อซึ่งยิ่งสื่อประโคมข่าวเรื่องคำสาปมากเท่าไรคนที่เกี่ยวข้องก็ยิ่งเครียดแล้วก็วิตกกังวลมากขึ้นเท่านั้นซึ่งความเครียดสะสมแบบนั้นก็ทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงได้จริงในทางการแพทย์ค่ะส่วนคนที่ไม่ป่วยไม่ตายก็แค่ไม่ถูกพูดถึงเท่านั้นเองเพราะว่ามันไม่ใช่ข่าวที่ขายได้ไงล่ะทุกวันนี้
นักโบราณคดีก็เลยเปลี่ยนวิธีทำงานไปโดยสิ้นเชิงก่อนที่จะเข้าไปในห้องปิดที่ไม่เคยเปิดมาหลายพันปีทีมงานก็ต้องตรวจวัดออกซิเจนและก๊าซอันตรายก่อนแล้วก็ต้องใส่หน้ากากกรองอากาศถุงมือและในบางกรณีก็ต้องใส่ชุดป้องกันสารชีวภาพเต็มรูปแบบไปเลยซึ่งก็ไม่ใช่เพราะว่ากลัวคำสาปแต่เพราะพวกเขาปฏิบัติกับสุสานโบราณเหมือนกับพื้นที่อับอากาศที่มีความเสี่ยงทางชีวภาพจริงๆและจุดที่พลิกที่สุดก็คือในปี 2025 เชื้อราในสปีชีส์เดียวกับที่ถูกเชื่อมโยงในเรื่องคำสาปเนี่ยกลับกลายเป็นแหล่งของสารใหม่ที่มีศักยภาพต้านมะเร็งเพราะว่าทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียเขาได้ค้นพบว่ามันผลิตสารประกอบกลุ่มใหม่ซึ่งสารที่ผ่านการดัดแปลงบางชนิดก็แสดงฤทธิ์ต่อเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวในห้องทดลองได้ในระดับที่ใกล้เคียงกับยาต้านมะเร็งบางชนิดที่ได้รับการอนุมัติแล้วจากเชื้อราที่เคยถูกมองว่าเป็นผู้ร้ายกลับกลายมาเป็นวัตถุดิบที่อาจจะนำไปสู่ตัวยาใหม่ได้ในอนาคตเลยเพราะฉะนั้นคำสาปฟาโรห์ที่เล่าขานกันมาอาจจะไม่ใช่เวทมนต์อย่างที่เข้าใจกันมาตลอดมันก็แค่สถานที่ปิดตายที่เต็มไปด้วยศพและเชื้อราที่อันตรายจริงๆก็เท่านั้นเองแต่สุดท้ายก็แล้วแต่คนจะเชื่อค่ะเพราะถ้าเชื่อว่าเป็นคำสาปฟาโรห์มันก็แซ่บดีใช่ไหมล่ะและสำหรับวันนี้ก่อนที่จะปิดคลิปไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องเพิ่มเติมก็สามารถใช้ปุ่มซุปเปอร์แตงค์ด้านล่างได้นะคะแล้วเราจะมาหาคำตอบเรื่องอื่นๆไปด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ